คำสุภาษิตในหมวดขอไข่ถึงจอจานนะครับขนมผสมน้ำยาหมายถึงทั้งคู่ดีเลวพอกันจะบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ได้ข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าหมายถึงบังคับฝืนใจคนอื่นให้ทำตามที่ใจเราต้องการขว้างงูไม่พ้นคอหมายถึงทำอะไรก็ตามผลร้ายย้อนกลับมาสู่ตัวเองขวานผ่าซากหมายถึงพูดจาตรงๆไม่เกรงใจใครเลยขายผ้าเอาหน้ารอดหมายถึงยอมเสียสละของสำคัญของตนเพื่อรักษาชื่อเสียงตนเอาไว้ขิงก็ราขาก็แรงหมายถึงต่างคนต่างอารมณ์ร้อนพอกันต่างคนต่างไม่ยอมกันขี่ช้างจับตั๊กแตนหมายถึงลงทุนมากแต่กลับได้ผลนิดเดียวขุดด้วยปากถากด้วยตาหมายถึงเหยียดหยามทั้งคำพูดและสายตามองแบบดูถูกขุดบ่อล่อปลาหมายถึงทำกลอุบายให้เขาเชื่อเพื่อหวังผลประโยชน์เข้าได้เข้าเข็มหมายถึงกำลังคับขันเวลากำลังสำคัญถ้าพลาดหรือมีอะไรมาขัดจังหวะจะเสียการเสียงานเข้าตามตรอกออกตามประตูหมายถึงทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีส่วนใหญ่หมายถึงการแต่งงานเข้าเถื่อนอย่าลืมพระหมายถึงให้รอบครอบอย่าประมาทเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามหมายถึงทำตัวให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่คนในสังคมนั้นเขาทำกันเขียนเสือให้วัวกลัวหมายถึงหลอกขู่ให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขวัญหรือเกรงขามคดในข้องอในกระดูกหมายถึงคนไม่ซื่อสัตย์นิสัยชอบคดโกงคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อหมายถึงจะคบเพื่อนต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อนคลื่นกระทบฟังหมายถึงเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วก็เงียบหายไปในที่สุดคุมถุงชนหมายถึงการแต่งงานที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต่างไม่ได้รักกันมาก่อนโดนผู้ใหญ่จับแต่งงานกันความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหมายถึงมีความรู้มากแต่ไม่รู้จักใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์คอหอยกับลูกกระเดือกหมายถึงเข้ากันได้ดีแยกกันไม่ออกสนิทสนมกันคางคกขึ้นวอหมายถึงคนจนพอได้ดีขึ้นมาก็ลืมตัวคาหนังคาเขาหมายถึงจับได้ในขณะที่กำลังทำผิดหรือพร้อมกับหลักฐานโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อนหมายถึงชายแก่ชอบหญิงสาวอายุน้อยเป็นภรรยาคล้องปากแตกหมายถึงเก็บความลับไม่อยู่ชอบนำความลับของคนอื่นไปโพธนาฆ่าควายอย่าเสียดายพริกหมายถึงจะทำการใหญ่ไม่ควรตนีหรือขี้งกงมเข็มในมหาสมุทรหมายถึงค้นหาสิ่งหายากที่จะค้นหาได้เงยหน้าอ้าปากหรือลืมตาอ้าปากหมายถึงมีฐานะดีขึ้นกว่าเดิมจับงูข้างหางหมายถึงทำสิ่งที่เสี่ยงต่ออันตรายจับแพะชนแกะหมายถึงทำอย่างขอไปทีไม่ได้อย่างนี้ก็เอาอย่างนั้นเพื่อให้เสร็จไปจับเสือมือเปล่าหมายถึงหาผลประโยชน์ด้วยตัวเองไม่ลงทุนจุดใต้ตำตอ
หมายถึงพูดหรือทำบังเอิญไปโดนเจ้าของเรื่องโดยผู้พูดนั้นไม่รู้ตัว